คุณมองนู่นใหญ่มากวัดนู่นเราผลิตได้วันละประมาณ 220,000 ตารางเมตรหรือถ้าคิดเป็นม้วนวันละ 400,000 ม้วนก็คือปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตเทปกาวรายใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วก็เราเป็นผู้ผลิตเทปใสรายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกใบนี้ครับทัศนศึกษาโรงงานผลิตเทปกาวครับผม ใช้มาตั้งแต่เด็กสงสัยเหลือเกินว่าเขาทำยังไงไอ้เทปกาวหรือไอ้เทปใสเนี่ยโลโก้แบบนี้คุณน่าจะเคยเห็นผ่านตาแต่คุณไม่ได้จำยี่ห้อเขา ใช้แต่เด็กใช้แต่เด็ก สีมันคลาสสิกมากๆเลย คลา นะ สสิกมากๆเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันตอนนี้ไกด์ของเราอยู่ทางนี้แล้ว นี่คือพี่หลุยนะครับผมเดี๋ยวไม่น่าใช่พี่ชื่อหลุยป่ะครับไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ ชื่ออะไรครับ ชื่ออั๋นครับพี่อ่าน ชื่ออั๋นครับทำไมถึงชื่อยี่ห้อว่าหลุยเซฟครับลุยส์เทปมันเป็นลักษณะที่มีความเป็นอินเตอร์นะครับเราอยากจะตั้งโรงงานเมื่อสมัย50 ปีบริษัทเรามีอายุ 50 ปีมาแล้วนะครับแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยเราอยากจะสร้างสินค้าที่แน่นอนว่าผู้คนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นอินเตอร์นะครับ คุณภาพสูง คุณภาพสูงนะลุยส์เทปก็เกิดขึ้นในจังหวะนั้นนะครับซึ่งพี่อั๋นคือรุ่นที่ 2ซึ่งหลุยส์นี่ก็ไม่ใช่ชื่อคุณพ่อด้วยไม่ใช่ครับคุณพ่อเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับเป็นรุ่นคุณพ่อกับรุ่นคุณลุงคุณอาร่วมธุรกิจกันนะครับสร้างโรงงานนี้ขึ้นมาแล้วที่เราจะมาดูวิธีการผลิตเนี่ยยังเหมือน50 ปีก่อนป่ะครับก็แน่นอนมันต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามโน้ตฮาวตามเทคโนโลยีที่มีมากขึ้นแต่ว่าด้วยคอนเซปต์ก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพัฒนาพวกสปีดพัฒนาคุณภาพการควบคุมคุณภาพแล้วก็เรื่องของบางอย่างสมัยก่อนนู้นเครื่องจักรไม่พร้อมตอนนี้เครื่องจักรพร้อมมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัจจุบันนี้นะที่มันอัปเดตเนี่ยมันประมาณไหนกันเอาจุดแรกก่อนเลยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอันนี้จะเรียกว่าเป็นอาคารผลิตกาวนะครับเราทำเป็นเทปใสมันต้องมีการทำกาวก่อนพื้นฐานมันจะเป็นการใช้ยางธรรมชาติซึ่งยางธรรมชาติเมืองไทยเรามียางธรรมชาติเราซื้อยางธรรมชาติจากเมืองไทยเราซัพพอร์ตเกษตรกรเมืองไทยสรุปแล้วไอตัวเทปใสนี่ไม่ใช่เป็นพลาสติกอะครับไม่ใช่ครับจริงๆตัวฟิล์มที่เราเห็นกันเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นพลาสติกแต่จริงๆแล้วมันเป็นกระดาษประเภทหนึ่งกระดาษเลยเหรอครับใช่ครับกระดาษครับเห็นมันใสๆแบบนี้แต่จริงๆมันเป็นกระดาษเราจะเรียกกันว่ากระดาษแก้วทีนี้ถ้าพูดว่ากระดาษแก้วเราอาจจะนึกกันไม่ออกว่ามันคืออะไรดีสมมุติเราไปสั่งดอกไม้ใช่ไหมครับให้คุณแฟนมันจะต้องมีลักษณะของมีฟิล์มอยู่อันหนึ่งที่เป็นใสๆตัวนั้นก็ไม่ใช่ฟิล์มพลาสติกนะครับเป็นกระดาษแก้วซึ่งกระดาษแก้วทำจากอะไรครับยางเหรอครับทำมาจากต้นไม้ก็เป็นเยื่อไม้อ้าวไม่รู้จริงๆแค่อันแรกก็ว้าวแล้วไม่รู้จริงๆแต่เดี๋ยวนะครับที่พูดมาทั้งหมดก็ยังไม่เกี่ยวกับยางอยู่ดีครับอันนั้นคือฝั่งที่เป็นตัวฟิล์มนะโอเคฟิล์มทีนี้ย้อนกลับมาว่ามันมีฟิล์มแล้วมันต้องมีกาวเนี่ยไม่งั้นมันเป็นเทปกาวไม่ได้ฝั่งกาวเนี่ยทำยังไงมาจากไหนวัตถุดิบหลักคือยางธรรมชาติอย่างที่เห็นตัวเนี้ยอันนี้เรียกว่ายางแท่งแน่นอนว่าต้องทำให้เป็นลักษณะของกระบวนการแปรรูปให้เกิดการผลิตเป็นกาวขึ้นมาได้รู้อีกอย่างหนึ่งว่ากาวเนี่ยจริงๆคือยางด้วยตอนแรกคิดว่ามันเป็นเหมือนแบบส่วนผสมของแป้งหรืออะไรก็ไม่รู้สารเคมีบางอย่างที่ทำให้มันมีความเหนียวจริงทำจากยางเหรอครับเบสหลักคือยางธรรมชาติยางธรรมชาติเองเขาก็มีความเหนียวนิดนึงนะสัมผัสได้อันนี้จับได้ใช่ไหมครับได้ครับจับได้ครับเราลองแต่ดูมันจะมีความเป็นหนืดๆนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันยังเหนียวไม่พอที่จะมาเป็นเทปกาวหรอกแต่นี่คือจุดตั้งต้นของเขาก่อนว่าเป็นก้อนยางก้อนเนี่ยที่เราเห็นกันนะครับเพื่อจะให้เราผลิตเป็นกาวได้กาวมันต้องเป็นของเหลวนะครับมันก็จะต้องเกิดการกระบวนการแปรรูปนะครับตัวยางตัวนี้ให้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นของเหลวให้ได้ก่อนนี่คือสเต็ปแรกของการผลิตกาวเดี๋ยวเราจะลองโปรเซสกันดูนะครับว่าเราต้องแปรรูปยางตัวนี้ยังไงบ้างได้เลยครับไอ้เจ้ายางก้อนนี้ก็คือยางพาราใช่ไหมครับยางพาราเลยครับเป็นยางแท่งยางพาราแน่นอนเราเห็นก้อนนี้คิดว่าน้ำหนักกี่กิโลครับ10 โล30 โลครับโอ้30 โลทีนี้30 โลเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มากถ้าเราจะไปทำให้เป็นของเหลวเราก็มีกระบวนการแรกสุดก็คือเราจะตัดให้มันเป็นก้อนที่เล็กลงนะครับประมาณสัก10 กิโลพอไหวนะแรกสุดก็คือจะมีโปรเซสของการตัดก่อนเราต้องตัดให้กลายเป็นไซส์เล็กลงประมาณ10 โลนะครับแล้วหลังจากที่เราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องผ่านกระบวนการเขาเรียกว่านวดหรือรีดให้มันเปลี่ยนจากสภาพที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมนี้ให้เกิดการบิดตัวทำให้มันเกิดความเป็นยางที่พร้อมจะไปทำกาวเห็นแล้วเหมือนนี่เลยอ่ะไอตัวไส้ของโซฟาบ้านอ่ะนึกออกไหมแต่น้ำหนักและความแน่นคนละเรื่องนะนี่คือโปรเซสของการตัดนะครับพอเราเริ่มตัดเสร็จต่อมาเราจะไปสู่เครื่องที่เรียกว่าอัดยางหรือรีดยางจากที่เมื่อกี้เรากระบวนการเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับชิ้นที่เล็กลงตอนนี้10 กิโลน่าจะยกกันสบายขึ้นแล้ว
อ๋อโยนอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ครับนวดครับนวดข้างในเขาจะเป็นลักษณะของฟันเฟืองที่จะนวดให้ยางที่เป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมีการขบกันไปขบกันมาให้ยางเขาเกิดภาวะที่เป็น คลายตัว คลายอาจจะเรียกว่าคลายตัวก็ได้ครับ เพื่อให้พร้อมที่จะกลายเป็นการทำกาวครั้งต่อไป พี่สนใจทำช่องไฮดรอลิกกับผมไหมฮะ กดทุกอย่างเอาทุกอย่างมากด ตอนนี้ก็กำลังกดไอตัวยางเนี้ยยัดลงไปแล้ว ใช่ครับ เราก็จะมีขั้นตอนของเราว่าเราต้องนวดเขานานขนาดไหน ส่วนใหญ่จะประมาณ 4-5 นาที ยางก้อนหนึ่งเนี่ยฮะ30 กิโลเนี่ยไปผลิตเทปใสเงี้ยได้กี่อันนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยยางเราจะใช้ยางประมาณ 450 กิโล1ชุดนะ 450 กิโลเพื่อจะทำเทปได้ประมาณเท่ากับ 50,000 ตารางเมตรคำถามว่า 50,000 ตารางเมตรมันคือเทปประมาณไหนแสนม้วน 50,000 ตารางเมตรคือเทป100,000 ม้วน เทปม้วนเล็กๆเมื่อกี้1ม้วนอย่างเงี้ยใช้ยาง 450 กิโลสามารถผลิตเทปกาวได้100,000 แต่ม้วนโอเคเข้าใจละ ม้วนเล็กๆอย่างนั้นนะครับ งั้นผมว่าที่อธิบายครบละน่าจะคอมพลีทละ จากที่เมื่อกี้เรานวดมาเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเราได้เป็นก้อนลักษณะนี้เราต้องผ่านการรีดนะครับมันจะออกมาเป็นแผ่น อ๋อ นั่นไง ออกมาดีแล้ว นี่ไง ตอนแรกเป็นชีสตอนนี้ได้หนังหมูกรอบแล้ว เฮ้ยกระเพาะปลาเลย กระเพาะปลา จังหวะเนี้ยจะเริ่มเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วจากตอนแรกสุดที่เป็นก้อน 30 กิโลอย่างนั้นเรายังใช้ไม่ได้ จังหวะเนี้ยได้ละเป็นวัตถุดิบที่ตั้งต้นพร้อมที่จะไปทำการผลิตกาว เอามือแตะได้ไม่ร้อนขนาด นี่ นั้น แตะได้ใช่ไหมครับโอ้เราแตะหน่อยโอ้อุ่นๆเลยอ่ะ เอาเงี้ยเหมือนคุณจับถุงน้ำร้อน จับไปแล้วแบบเข้ามาแตะตรงท้องคือสักพักหนึ่งร้อนสีเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการสีคล้ายๆสีของยางมันก็จะเกิดความร้อนเกิดขึ้น พอเราได้อย่างนี้แล้วยังไงต่อครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่อาคารข้างบน เป็นการผสมกาวและว่านี่คือวัตถุดิบเราต้องไปผสมกาว จากยางแผ่นๆเมื่อกี้ที่เรารีดนะครับ มีขั้นตอนอีกประมาณ 2-3 ขั้นตอนซึ่งเป็นความลับของทางหลุยส์เทปพี่อันบอกว่าขอเก็บไว้เป็นความทรงจำของตัวเองคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามมาที่ขั้นตอนที่ยางเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในหม้อพักอันนี้แล้ว แล้วยังไงต่อครับพี่อัน อันนี้จะเรียกว่าเป็นถังผสมเพื่อผลิตกาว หลักๆก็จะเป็นการเทองค์ประกอบวัตถุดิบหลากหลายอย่างเข้าไป แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาออกมาเป็นกาวได้ ด้านในเนี้ยจะมีน้ำมันตัวทำละลายเป็นโซเวนต์เพื่อเป็นตัวกลางในการที่จะละลายวัตถุดิบต่างๆที่ผมเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ครับ เป็นโซเวนต์นะครับเป็นสารทำละลาย อย่างนี้ขั้นตอนการทำงานมันคือยังไงครับ กวนครับกวนไปเรื่อยๆ เหมือนเราชงกาแฟ เราก็ใส่น้ำตาล ใส่ครีมเทียม ใส่กาแฟสำเร็จรูปกวนไปเรื่อยๆเลยครับ นานไหมครับ 8 ชั่วโมง โอ้ แน่นอนผมกวนเองก็คงไม่ไหวนะ8 ชั่วโมง ต้องใช้ถัง เราก็ต้องใช้ถัง อันนี้กี่ลิตรอะครับถังหนึงเนี่ย 4 ตัน 4 ตันพัน ที่เรายืนอยู่ตอนนี้คือชั้น 2 นะครับ ตัวถังเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นแบบแบนๆแค่นี้นะ มันยาวลงไปถึงชั้น 1 นะครับ มีหลายตัวด้วยก็คือถังละ4 ตัน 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 มีทั้งหมดอยู่ 8 ถัง ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีใครอยู่ข้างใน ไม่ใช่ 8 ชั่วโมงเสร็จแล้วหน้าตาเป็นประมาณไหน เดี๋ยวผมพาไปดู เปิดมา เดี๋ยวนั้นเราอยู่ถังข้างๆกันเลยถูกไหมฮะ ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นแบตชที่เรารันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพราะนั่นอย่างที่บอกว่ามันเป็นโปรเซส8 ชั่วโมงเชิญครับเชิญครับ เอ้า อุ้ย มันบวมขนาดนี้เลยเหรอครับ ก็ปริมาณของตัวยางที่เราเทเข้าไป แล้วก็ทั้งโซเวนต์ทั้งแอดดิทีฟที่เราเติมเข้าไปนะครับก็จะได้ออกมาเป็นสีเหลือง น้ำ ขุ่น ตาล ๆเหลืองๆนมๆอันนี้ก็คือแน่นอนว่ากระบวนการของเราพอเราผลิตกาวเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมีการตรวจคุณภาพก่อน โอ้โห นี่คือลักษณะของกาวยางนะ ยิ่ง ครั ก บ ว่าน้ำรัดหน้า โอ้โห นะครับ ตะกี้คือตอนที่เปิดจากฝาขึ้นมาครับ ผมเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีความเหนียวขึ้น ก็เลยตะกี้จะถามว่า แล้วตอนนี้มันเป็นกาวได้หรือยังครับ หรือว่า ตอนนี้เป็นกาวได้ละ เป็นกาว อันนี้ เลยใช่ไหมฮะ เป็นกาวพร้อมละพร้อมใช้งานละพร้อมไปโปรเซสต่อไปละเพราะฉะนั้นนี่คือจบกระบวนการแรกของเราก็คือเราผลิตกาว ได้กาวแล้ว โอเค เราได้กาวแล้วโปรเซสต่อไปก็คือเราต้องเอากาวตัวเนี้ยไปทำการเคลือบหรือทาลงบนฟิล์มที่เมื่อกี้เราพูดคุยกันว่าฟิล์มที่เราเห็นว่าเป็นใสๆตัวนั้นน่ะนึกว่าเป็นพลาสติกจริงๆไม่ใช่เป็นกระดาษเรียกว่ากระดาษแก้วนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะพาไปสู่กระบวนการที่เป็นเรียกว่าเคลือบกาวนะครับ กาวนี้มันเดินทางไปยังไงครับ ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดทาง QC เขาตรวจแล้วคุณภาพผ่าน เราจะฟีดมันจะเป็นระบบท่อนะครับฟีดเข้าไปในแทงเก็บนะครับ ซึ่งท่ออยู่ด้านล่าง ท่ออยู่ด้านล่างครับ อ๋อ แน่ โอน อ เคน ท่ออยู่ข้างล่าง ฟีดด้านล่างครับฟีดเข้าไปในแทงเก็บเป็นระบบปิด เราจะไม่ใช้ลักษณะเหมือนกับคน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เนอะ นะครับก็ฟีดลงเข้าแทงเก็บแล้วจากแทงเก็บถ้าเกิดเราจะปั๊มไปที่หัวเคลือบกาวของเราก็เป็นระบบปั๊มทุกอย่างเป็นระบบปิดทั้งหมด จากกาวที่เราผลิตแล้วเสร็จเมื่อกี้นะครับเราจะมาเก็บในแทงใหญ่ขึ้นแทงนี้จุได้16 ตัน
4 ถังเล็กเมื่อกี้เราเรียกว่าถัง กลายเป็น1ถังใหญ่ เป็น1ถังใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมอีก แล้วเราก็มีถังใหญ่ตัวเนี้ย15 ถัง เพื่อเตรียมตัวจะป้อนเข้าสู่กระบวนการเคลือบกาว พี่อันครับ เห็นว่าห้ามเข้าใกล้และมีประกายไฟ ครับ คือไอ้พวกนี้มันไวต่อไฟเหรอพวกกาวพวกเนี้ยฮะ กาวไม่ไหวตัวยางธรรมชาติไม่มีปัญหา ครับผม ตัวที่มีปัญหาคือโซเวนต์สารทำละลาย มันเป็นน้ำมัน มันเป็นน้ำมันใช่มันเป็นน้ำมันมันคล้ายๆทินเนอร์ครับทินเนอร์ติดไฟได้ใช่ไหมครับมันก็เป็นของที่อันตรายนะครับมีโอกาสที่จะไวไฟเป็นสารไวไฟ ก็เลยต้องห้ามทำอะไรเกี่ยวกับประกายไฟ ถังเนี้ยเข้าใจแล้วฮะ แล้วถังนี้คืออะไรอ่ะ ถังนี้นะครับที่เราเห็นกันประมาณ 4-5 ถังตัวเนี้ยเนื่องจากเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่ามันเป็นโซเวนต์เนี่ยเดี๋ยวต่อไปตอนกระบวนการที่เราเคลือบกาว เราต้องทำให้ของเหลวตัวเนี้ยมันไอตัวโซเวนต์เนี่ยมันระเหยไป เหลือแต่เนื้อยางเนื้อสารนี่โซเวนต์มันระเหยไปเนี่ยเราก็มี 2 ออปชันอันหนึ่งเราก็ปล่อยสู่บรรยากาศก็ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็มันก็เป็นต้นทุนด้วย เราก็ลงทุนติดตั้งเครื่องจักรจากทางอิตาลีเพื่อจะนำโซเวนต์ที่มันผ่านกระบวนการระเหยเป็นไอเนี่ยกลับมาทำให้กลายเป็นของเหลว เพื่อเตรียมตัวเอากลับมารีไซเคิลใหม่ได้นะครับเราเลยเรียกว่าเป็นโซเวนต์รีคาเวอรี่คีย์หลักก็คือเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะอยู่ๆเราปล่อยโซเวนต์ขึ้นสู่บรรยากาศมันไม่ดีหรอกเราก็จะมีหลักการของตัวอุปกรณ์โซเวนต์รีคาเวอรี่2ตัวนะครับเป็นหลักการส่วนหนึ่งของการทำกาวยางเป็นของคู่กัน อันนี้มันสามารถรีไซเคิลไปได้เรื่อยๆเลยไหมครับหรือว่าได้กี่รอบไหมฮะ ได้เรื่อยๆ ตัวโซเวนต์เองถ้าเราสามารถที่จะมันเหมือนคล้ายๆเรากั่นของตอนแรกมันจะเป็นของเหลวแล้วก็เป็นไอแล้วเราก็ดึงกลับขึ้นมาแน่นอนเราดึงกลับมาไม่ได้ 100%เราอาจจะดึงกลับมาได้สัก 80% เนี่ยก็จะมาถูกกระบวนการใช้งานใหม่แล้วก็กั่นใหม่ทุกครั้งที่กั่นก็จะเป็นของที่โซเวนต์ที่ใสเหมือนเดิมเลยเพราะผ่านกระบวนการกั่นแล้วแต่มันก็จะค่อยๆ loss ไปเรื่อยๆตามกระบวนการผลิตนะครับแต่ก็ดีกว่ามาถึงก็ปล่อยสู่บรรยากาศ 100% นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูอาคารเคลือบกาวกัน แนะนำไปดูกัน แล้วตัวกระดาษแก้วหรือว่าตัวฟิล์มที่เราเอามาทากาวคือทางหลุยส์เทปเป็นคนผลิตเองด้วยป่ะครับ อ๋อไม่ใช่ครับกระดาษตัวนี้ในเมืองไทยไม่มีคนผลิตได้นะครับ อ๋อ ก็จะมีแหล่งนำเข้าจากทางอเมริกา หรือทางจีนนะครับที่มีศักยภาพอินเดียก็มี คุณมองนู่นใหญ่มากวัดนู่นโอ้นั่นคือม้วนจริง ๆ มันอยู่นู่น ขนาดเนี้ยเราเรียกว่าจัมโบ้ แสดงว่าที่นี่ทำนอกจากเทปใสก็มีกระดาษย่นมีเทปอื่นๆ มี อีก เทป เหมือนกัน อื่นๆมีเทป OPP มีเทปย่นนะครับมีหลากหลายเทป ไซส์ขนาดนั้นเราไปทำอะไรครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นขายมันก็ประมาณนี้ ก็คือจังหวะเนี้ยที่เราอยู่ในอาคารเคลือบกาวนะครับเมื่อกี้เราเห็นแล้วเราทำกาวเป็นของเหลวแล้วนะครับเราก็ต้องเอากาวของเหลวเนี่ยมาทาลงบนฟิล์มซึ่งเป็นกระดาษแก้ว ซึ่งเป็นม้วนที่ใหญ่หน้ากว้างประมาณเป็นเมตร6ได้เลยนะครับแล้วก็ยาวประมาณสัก 8,000 เมตรได้เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยเขาจะเรียกกันว่าเป็นไซส์ขนาดจัมโบ้โรเขาเรียกว่าเป็นกึ่งสำเร็จรูปมันยังไม่ใช่สำเร็จรูปที่เราขายกันนะเขาเรียกว่ากึ่งสำเร็จรูปต้องใช้โฟล์คลิฟต์ยกขึ้นเรายกไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องโค้ดกันว่าเครื่องโค้ดเป็นยังไงครับก็อันนี้เป็นกระบวนการเคลือบกาวแล้วเมื่อกี้เราได้ผลิตตัวเป็นกาวเหลวๆแล้วนะครับก็ส่งผ่านท่อเข้ามาคราวนี้เป็นจุดตั้งต้นเราเอาฟิล์มกระดาษแก้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือม้วนมาตรฐานที่ส่งมาจากต่างประเทศ ใช่ครับยังไม่มีกาวนะนี่คือจุดเริ่มต้นเราก็จะต้องทำการคลายม้วนปล่อยฟิล์มเข้าไปในเครื่องจักรแล้วเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันมีการทากาวเกิดขึ้นนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการปล่อยฟิล์มเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินลึกเข้าไปด้านในเพื่อจะเห็นว่ามีจังหวะที่กาวไหลลงมาทากาวทายังไงก่อนที่จะไปถึงโปรเซสของการเคลือบกาว เราต้องทำอย่างหนึ่งก่อนก็คือเราต้องทาสารเคลือบมัน อ๋อ ผมกำลังจะถามเลยว่า เวลาที่กาวอ่ะมันเหนียว แล้วมันอ่ะกลับไปติดกันอยู่แล้ว เวลาเราดึงใช้อ่ะมันก็จะเปรี้ยแล้วเราก็ไปแปะได้เหมือนเริ่มใช้ ตอนแรกผมจะถามว่าเราต้องหาความเหนียวกาวเท่าไหร่และทำไงเพื่อให้มันดึงออกมาแล้วมันใช้ได้อีก ดึงแล้วมันยังดึงออกได้นะไม่ขาดจากกันก่อนอะไรก็ตาม ตัวที่เป็นตัวควบคุมก็คือเราต้องทาสารเคลือบมันก่อน อยู่บนผิวของฟิล์ม ด้านบนที่จะไม่ได้ติด ด้านบน แล้วกาวเราจะอยู่ด้านล่าง แล้วพอเราม้วน ใช่ครับ ม้วนกลับปุ๊บมันจะเป็นกาวชนกับสารเคลือบมัน เวลาคุณดึงอ่ะไอตัวสัมผัสเนี่ยมันจะลื่นไว้ยใช่ป่ะแล้วไอตัวเนี้ยเวลาคุณดึงออกมากาวมันเหมือนยังไม่ถูกใช้เพราะไอตัวเนี้ยมันป้องกันมาให้อยู่ ถูก เวลาคุณใช้คุณก็ใช้ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ปิด ใช่ใช่ เข้าใจละ ถ้าไม่มีสารเคลือบมันจะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆนึกภาพว่าเราเอากระดาษ A4 แล้วเอากาวปกติทาปุ๊บเราจะแยกมันไม่ออกแล้ว มันก็จะกลายเป็นก้อนไปเลย กลายเป็นก้อนมันจะขาดนะก็คือจากฟิล์มที่เมื่อกี้เราส่งมานะครับมันจะลอดมาด้านล่าง แล้วก็จะผ่านกระบะที่มีน้ำขุ่นๆหน่อย นั่นคือกาวเหรอครับ สารเคลือบมัน อ๋อ ไอฝั่งที่ทำให้ไม่ติด ใช่อันนี้เราได้เคลือบมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราส่งต่อไปอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องหัวเคลือบกาวแล้ว ไอ้นี่คือตัวที่เคลือบมันเสร็จแล้ว ด้านนี้มีเคลือบมันมาแล้ว ใช่ไห นะครับมาแล้วนะครับ แล้วไปยังไงต่อครับพี่อ่ะ อันนี้เห็นไหมครับว่ามีลักษณะเป็นกาวข้นๆหมุนไปเรื่อยๆจนคล้ายๆมันเป็นก้อนนะครับด้วยความที่มันมีความหนืดด้วย อันนี้คือเนื้อกาวของเหลวที่มัน
วิ่งอยู่ตลอดเวลามันก็เลยจะม้วนตัวเป็นก้อนๆอย่างนี้นะค ก็ รับ จะทาติดไปกับตัวฟิล์ม ใช่ ด้าน ครับ ล่าง ด้านล่าง แล้วเราก็จะมีเป็นคล้ายๆหัวรีดเพื่อให้ได้ความหนากาวที่เราต้องการ เราไม่ได้ทาไปเยอะแยะนะครับก็มีปริมาณควบคุมอยู่นะครับหลังจากโปรเซสนี้แล้วเราก็จะดึงฟิล์มที่มีกาวขึ้นด้านบน ผ่านตู้อบยาวเฟ้ยเลยย้อนกลับไปด้านหน้าอบให้แห้งเพื่อที่จะม้วนเก็บม้วนมาเป็นม้วนวัตถุดิบกึ่งสำเร็จรูปหรือเรียกว่าจัมโบ้ม้วนใหญ่ ซึ่งจังหวะเนี้ยก็คือประมาณสัก 40 เมตรได้ย้อนกลับไป ก็เหมือนจากที่เราเดินมาจากเครื่องแรกนั้น อ๋อ อบไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นของเหลว เราจะทำให้มันเป็นของแห้งก็ต้องอบย้อนกลับไป จากเครื่องเมื่อกี้ที่ทากาวครับพี่อันก็คือตัวเทปที่เราทากาวเสร็จแล้วเขาจะอยู่บนหัวเรานี่นะครับ ม้วนที่กำลังเดินอยู่คือม้วนนั้นครับเนี่ยกำลังค่อยๆเดินไต่ไปเรื่อยๆไต่เมตรไปเรื่อยๆม้วนนี้ก็น่าจะได้ 2,000 เมตรได้ เสียงที่มันเกิดขึ้นนี่คือเสียงอะไรครับ พอมันมีกาวเนอะแล้วเราก็เริ่มม้วนเข้ามันก็จะมีความเหนียวหนืดๆเหมือนบางทีเราตอนเราดึงออกมันก็จะมีเสียงดึงออก เหมือนที่โอ๊ตบอกเลยนะ แต่ตอนนี้เราม้วนเข้า มันคือเสียงเดียวกับที่คุณใช้ไอ้ตัวเทปกาวอ่ะดึงเลย เดี๋ยวตอนที่ไปกระบวนการที่เราแปรรูป แล้วตอนเราดึงออกด้วยหน้าเทปขนาด1.6 นะเสียงจะดังมาก จะไม่เหมือนกับเราดึงด้วยเทปแค่ 18 มิล เพราะเสียงการดึงเทปใสอ่ะเทปกาวออกจากตลับอ่ะ เสียงของการดึงเทปใส่ใช่ไหม อ่า แม่งอยู่ไหนวะ ไม่ใช่นั่นเสียงเรา แม่งอยู่ไหนวะ อันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่ อันนี้เป็นเครื่องพิมพ์ระบบกาเวียนะครับ นอกจากเราทำตัวเทปและเราเคลือบกาวและเราทำเป็นม้วนจัมโบ้ม้วนใหญ่แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องไปตัดเทปแปรรูปให้กลายเป็นม้วนเล็กสำหรับการใช้งาน แต่มันก็ต้องมีพวกบรรจุภัณฑ์นะครับที่เมื่อกี้ตอนแรกเราจะเห็นว่ามีโลโก้ประมาณ5สีอยู่เป็นลายๆพวกเนี้ยนะครับก็มากระบวนการพิมพ์เพื่อจะพิมพ์ถุงบรรจุภัณฑ์ของเรานี่คือเครื่องพิมพ์ วินาทีนึงอ่ะออกมาแบบเยอะมากๆ นาทีนึงผมว่าแบบเป็นหลักพัน ทีเนี้ยผมจะถามว่าที่นี่ผลิตไอตัวเทปเนี่ย ใช่ ได้เยอะวันละเท่าไหร่ครับถึงต้องใช้เยอะขนาดเนี้ย เราผลิตได้วันละประมาณสัก 220,000 ตารางเมตร หรือถ้าคิดเป็นม้วนก็เหมือนเดิมครับ 400,000 ม้วน วันละ 400,000 ม้วน โลกเราใช้เทปกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ขายใครเป็นหลักอ่ะ ถ้าในเมืองไทยเองนะครับจริงๆก็ทุกวงการครับวงการเครื่องเขียนก็ต้องใช้เทปใสนะครับตอนที่เราไปห่อของขวัญนะครับเทปที่ใช้ติดในการห่อของขวัญสำนักงานทุกคนผมเข้าใจว่าคงมีเทปตัวเทปใสเนี่ยติดอยู่ที่โต๊ะนะครับมันต้องแปะอาจจะเป็นติดที่ซองจดหมายหรืออะไรก็ตามมันเป็นเทปที่ใช้งานง่ายรายการผลิตของลูกค้าที่เป็นกระบวนการผลิตของบางอย่างบางทีเราเปิดแพคเกจจิ้งออกมามันมีเทปเส้นเล็กๆคาดไว้อยู่จากถุงพลาสติกเลยก็ตามไอ้เส้นนั้นมันก็เป็นเทปใสตัวนี้เหมือนกัน 400,000 ม้วนต่อวันเนี่ยที่เราทำเนี่ยขายในประเทศไหนบ้างครับ นี่คือโปรดักชันของกระบวนการผลิตทั้งหมดของโรงงานเรา แล้วก็เรามีทั้งส่งออกไปต่างประเทศนะครับประมาณ 30 ประเทศทั่วโลก ก็คือปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตเทปกาวรายใหญ่ที่สุดในอาเซียน แล้วก็เราเป็นผู้ผลิตเทปใสรายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกใบนี้ครับ ส่งที่ไหนบ้างพี่ แน่นอนก็มีญี่ปุ่นเป็นคู่ค้าที่ดีกับเราครับเรา อ๋อ เราส่งไปให้ญี่ปุ่นด้วยเหรอครับ ใช่ครับเราส่งไปให้ญี่ปุ่นด้วย เราส่งญี่ปุ่น เฮ้ย นี่ เจ๋ง เท่ ว่ะ ชอบ ส่งประเทศอะไรเป็นหลักๆบ้างครับอย่างญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเรามีส่งไปที่จีนนะครับ จีน ส่งไปที่จีนนะครับแล้วมันส่งไปทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วแน่นอนประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับละแวกเพื่อนบ้านเนี่ยเราเก็บหมดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเทปใสอาจจะไม่ได้ข้ามไปขนาดอเมริกา แต่เรามีคู่ค้าอเมริกากับทางยุโรปแต่ว่าเป็นเทปประเภทอื่นเพราะว่าเทปใสเองจะโด่งดังในโซนของทางเอเชียกับทางฝั่งของออสเตรเลียซะมากกว่า แสดงว่ายุโรปก็ใช้เทปแบบอื่นเหรอครับ ใช่ครับ ก็จะเป็นตัวเทป ตอนนี้จริงๆ ก็จะมีทางเทป OPP มาเป็นตัวทดแทนเหมือนกัน แต่มันจะเป็นพลาสติกนะครับ กระดาษมีคุณสมบัติที่ดีฉีกง่าย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่มันเป็นต้นทุนที่สูง เพราะมันเป็นกระดาษเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็พยายามมีคนลดต้นทุนลงนะครับ ใช้เป็นพวกพลาสติกเข้ามาแทน แต่ตอนนี้เองด้วยเทรนด์ปี 2023 เป็นต้นไปเนี่ยก็มีความคิดว่าอยากจะมารักสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นแนวโน้มของตัวเทปใสเองก็ไม่เรียกว่าจะหดหายไปไหนหรอก มีโอกาสจะพลิกฟื้นกลับมา เพราะว่าตามสถานการณ์ที่ทุกคนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันย่อยสลายได้ด้วยตัวมันเองนะแน่นอนถ้าเราเอาพลาสติกไปฝังดินมันไม่ย่อยสลายสักที ซึ่งเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้เทปแบบมันทำมาจากกระดาษแล้วมันจะย่อยสลายเองได้ ไอ้ที่เป็นกาวก็ทำจากยางพาราซึ่งมันดี ก็คือทุกองค์ประกอบมันลงดินปุ๊บไม่กี่เดือนนะครับ ดีมากเลย ครั นะ แต่ไม่ต้องกังวลนะไม่ใช่ว่าวางอยู่บนโต๊ะแล้วมันจะ ละลาย ย่อยสลาย แต่ยังไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ ยังไม่ได้โดนอะไร เมื่อกี้พูดถึงญี่ปุ่นดีเลยครับ คนไทยกับคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใช้เทปกันเยอะไหมอ่ะ เยอะครับเยอะมันเป็นวัฒนธรรมด้วยเพราะว่าพอมันเป็นกระดาษแล้วเนี่ยฟีลลิ่งของการฉ
ฉีกกระดาษกับฟีลลิ่งของการที่เราฉีกพวกพลาสติกฟีลลิ่งมันไม่เหมือนกันโอเคอ่ะมันแพงกว่ามันเป็นกระดาษมันแพงกว่าแต่ว่าฟีลลิ่งมันร้องแล้วแต่คนละครับอันนี้เมืองไทยหรือญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนเคยชินมาจากการใช้กระดาษมาก่อนแน่นอนก็จะมีฟีลลิ่งที่ชอบใจใช้งานสะดวกใช้งานง่ายรวดเร็วเผลอๆเอามือฉีกยังขาดเลยไม่ต้องเอากรรไกรไม่ต้องพกกรรไกรไปคอยตัดนะ ฮะเทปใสนี่ไม่ต้องใช้กรรไกรเหรอค ไม่ รับ ต้องครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำยังไงครับพี่โชว์เลย ก็ลองฉีกเลยครับผมไม่ต้องโชว์ก็ได้ครับใครๆก็ฉีกออกครับเฮ้ย ดึงก็ได้ฉีกก็ได้ แล้วมันก็ตรงด้วยนะ มันคือกระดาษครับ มันคือกระดาษ ทุกคนไม่เคยสงสัยว่าตัวเองจะฉีกกระดาษไม่ขาดถูกไหมครับ แต่พอจิตเราสั่งว่าเฮ้ยนี่คือพลาสติก พลาสติกเราจะมันไม่ขาดแน่พลาสติกไม่ขาด ได้ ดึงก็ได้ครับหรือจะฉีกเอาก็ได้ อ๋อถ้าสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ใช้ตัวหลุยเทปแล้วกันเนาะ ใช่ครับ เป็นตัวกระดาษ แต่ผมเห็นไอ้เทปหลายตัวมันจะมีพวกลายของเขาเองเป็นแบบเหมือนพวกโลโก้ ชื่อ ใช่ แบร ครับ นด์เขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ อันนี้เขาทำยังไงอะฮะ ก็แน่นอนเขาก็จะมาติดต่อเราก็เริ่มต้นจากการที่เราคุยงานกันแล้วเราก็ดีไซน์แบบด้วยกันสุดท้ายเราก็มาจบที่เครื่องนี้แหละครับเราพิมพ์แบบเราพิมพ์ได้หมด6สีลูกค้าอยากเลือกเลยว่าจะลงสีอะไรเราพิมพ์ได้หมด6สีหลังจากนั้นพอเราเริ่มพิมพ์ได้เป็นฟิล์มที่มีลวดลายอย่างที่ลูกค้าต้องการแล้วก็กลับไปสู่กระบวนการเดิมครับเคลือบกาวตัดเทปได้กลายมาเป็นม้วนสำเร็จรูปส่งให้ลูกค้าเป็นโลโก้ของตัวเอง สมมุติว่าเสือร้องไห้ อยากได้ไอเนี่ย ได้เลยครับ ไทยก็เทป ต้องสั่งขั้นต่ำเท่าไหร่ครับพี่ ขั้นต่ำถ้าเกิดสมมุติว่าเอาเป็นมอมเป็นเทปแพคเกจจิ้งนะครับ500ม้วนก็ได้แล้วครับ โอ้ เฮ้ย สั่งเลยไหมเอามาแจก แต่สำหรับเสือร้องไห้นี่กิ้งกลางมาได้เลยครับ เดี๋ยวกินกัน เดี๋ยวว่ากัน ไทยก็เทป ใครอยากได้พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อย อ้าวไปไหนต่อครับตรงนี้ จากตัวนี้เราจะส่งต่อไปที่กระบวนการของการตัดเทปเพราะเรายังคงอยู่เป็นม้วนที่ใหญ่อยู่จัมโบ้ ตอนนี้ที่เรามีจัมโบ้ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ เราจะไปทำให้มันเล็กลงอะไรยังไงตรงไหนครับพี่ จัมโบ้ที่เราเอามาจากแผนกเคลือบกาวที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับ อ๋อจัมโบ้ เป็นม้วนจัมโบ้ใหญ่ๆ จากนั้นมาเราจะต้องเอามาเก็บที่อาคารนี้ ทั้งหมดเลยเรามีหลายประเภทเราก็จะมาเก็บบนชั้นที่อาคารนี้ทั้งหมด เพื่อรอเบิกไปใช้งานต่อไป ครับผม ที่อาคารตัดเทป ตอนนี้มีพี่อีกคนมารับไม้ต่อจากพี่อั๋นแนะนำตัวหน่อยครับพี่ ผมชื่อเมืองแมนครับผม พี่เมืองแมน เรียกพี่แมนได้ไหมครับ ได้ครับ พี่แมนทำตำแหน่งอะไรครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตครับ แสดงว่าพี่แมนดูอาคารนี้แล้ว ดูครับ ก็คือจากโกดังที่เราเก็บไอ้เจ้าจัมโบ้เราก็ดึงเอาจัมโบ้มาแล้วเดี๋ยวมาตัดเป็นม้วนๆเล็กๆที่ ใช่ นี่ ครับมาแปลสภาพเป็นโมเดลเล็กให้เหมาะสมตามที่ลูกค้าสั่ง ซึ่งข้างหน้าเราตอนนี้จะเห็นว่ามีแกนของเทปอยู่ อันนี้เราผลิตเองด้วยป่ะครับพี่ เราทำเองมีเครื่องทำแกนเครื่องตัดเทปเนี่ยมันจะมี2อย่างคือ ครับ แกนกับจัมโบ้ที่ต้องเอาเข้ามาที่เครื่อง เพื่อมาแปลสภาพเป็นม้วนเทปเล็กๆคอนเวเยอร์นี่จะพาแกนขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปสวมกับเตา มันจะไหลลงมาสู่กระเพราออโต้เอง ใช่ออโต้เองใช่การที่เราตัดเป็นม้วนเล็กๆเนี่ยเราต้องใช้ใบมีดคมเป็นตัวตัดเทปออกให้เป็นม้วนเล็กๆนะ อ๋อ นี่คือตัวที่ไปรับเจ้าเทปม้วนเล็ก ๆ ที่เราตัดเสร็จแล้ว เราบอกไปเทตรงนี้ พอตัดออกมาจากตรงนี้นะครับ เราจะไหลมาสู่ตรงนี้ครับ กระบวนการนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ ตรงนี้เรียกว่ากระบวนการบรรจุเทปก็คือเราจะมี2ลายกระบะเนี่ยจะไปลายหนึ่งที่ก็เรียกว่าแพ็คถุงแขวน แพ็คถุงแขวน ถุงแบบแขวน โอเค แขวนได้ แพ็คถุงแขวน แล้วมันมีอีกลายหนึ่งเป็นเรียกว่าแพ็คกลม แพ็คกลมน่าจะเป็นแค่ห่อเฉยๆ แล้วก็ไปเป็นรูปทรงนี้เลย ใช่ใช่ แบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องถูกต้องแพ็คกลมขึ้นกับว่าลูกค้าซื้อไปอ่ะแล้วแต่เขาอ่ะถ้าเกิดเขาต้องการเอาไปแขวนโชว์อะไรเงี้ยเขาก็ควรซื้อแบบแพ็คถุง เหมือนเวลาไป แขวนไป ซื้อตามพวกห้างที่แบบแขวนไว้อะ ใช่ เรียบร้อยออกมาเป็นถุงแขวนแล้วก็แพ็คใส่กล่องทีเดียวครับพี่ ใช่ครับจากถุงก็บรรจุลงกล่องเล็กก่อนนะแล้วก็ลงกล่องใหญ่ แพ็คกล่องใหญ่ทีนึง ใช่ ถือว่าโรงงานเนี้ยแผนกแพ็คมีคนอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะ แผนกการแพ็คนี่มีประมาณสักกี่คนนะพี่ ทั้งหมดในโรงเนี่ยมีประมาณ240 คนแพ็คมีประมาณ140 โอ้เกินครึ่งนะ ตัดเทปผู้ชายนะประมาณ100 คน จริงๆแล้วจะบอกว่าอันนี้เราแค่ดูเทปใส่นะ เทปจริงๆทั้งโรงงานเขาใหญ่ หลายแบบหลายสีหลายขนาดเยอะมาก อ๋อ แสดงว่าเครื่องจักรอันอื่นก็อาจจะเอาไว้ตัดเทปหนังไก่ เทปชนิดอื่นอย่างเงี้ยครับพี่ ใช่เครื่องจักรมีหลายประเภทจะมีเครื่องจักรที่ตัด OBP ก็คือพลาสติก พลาสติกที่เป็น อ๋ แบบ อ เทปพลาสติก ที่ไม่ใช่กระดาษนะแล้วก็มีพวกทำเทปย่นกาวสองหน้ากาวในตัวพวกเนี้ยก็จะมีเครื่องของมันต่างหาก มีอีกหลายแบบเลย ตอนนี้อยู่ที่แผนก QC นะครับ และผู้มีอำนาจปกครองในโซนนี้นะ ค ค รั รั บบ ขอบคุณครับ คุณรนนะครับผม ครั ร บ นนะครับ ผมดูด้านของการควบคุมคุณภาพนะครับเมื่อกี้เราไปดูเรื่องการโค้ดเทปกาวแล้วแต่ชิ้นงานตัวนี้เนี่ยเอามาทำการตรวจสอบความเหนียวในตรงนี้ถ้าเกิดจับดูมันจะมีกาวๆอยู่ เวลาที่เราเอาเทปมาเนี่ยเราจะดูว่ามันเหนียวแค่ไหนก็คือเราก็มือจับ
ครับ นะครับนะเหนียวมากเหนียวน้อยมันใช้ความรู้สึกนะครับแต่ว่ากระบวนการของเราเนี่ยเราต้องใช้วิธีการวัดโดยออกมาเป็นค่าเป็นตัวเลขบางอย่างนะครับซึ่งบริษัทเราเนี่ยเราใช้การวัดตามมาตรฐานของอเมริกานะครับก็จะมีวัดความเหนียวความที่ความเหนียวของตัวเทปมีวัดการติดแน่นการยึดเกาะเดี๋ยวสาธิตดูว่าจริงๆแล้วเทปกาวในตลาดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่2ประเภทก็คือกาวยางกับกาวน้ำเทปใสของเราที่ดูตลอดเนี่ยมันมาจากยางธรรมชาตินะครับหรือกาวยางนะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นกาวสังเคราะห์จากตัวโมโนเมอร์จากเคมีออกมานะครับ2ตัวเนี้ยก็คือดูด้วยตาเปล่ามันก็เห็นสีต่างกันแต่ว่าคนจำนวนมากเนี่ยจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพความเหนียวของกาวเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างตัวเนี้ยลองดูก็ได้วิธีการตรวจง่ายๆคือเอาเทปเนี่ยด้านกาวมาชนกันแล้วลองดึงดูนะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับตัวนี้กาวยางนะสีเหลืองเวลาติดเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันหนึบกว่าเยอะนะครับ ไอ้นี่คุณทำให้ดูทีนึงสิ กาวชนกาว ติดนิ้วอ่ะ แม่เราก็ดูอยู่ไอ้หนุ่ม ถ้าดึงออกง่ายดึงง่ายผมว่าเอากาวชนกาวมันธรรมดาไป เดี๋ยว นะซึ่งแปลว่า 2 ตัวเนี้ยมันก็จะต้องหาวิธีใช้งานที่ต่างกัน ครับ อย่างเหนียวระดับเนี้ยควรจะไปทำอะไรครับ ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยต้องการความเหนียวที่มากกว่าปกติแล้วกันนะครับเช่นรับโหลดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงว่ากาวยางมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างก็คือว่ามันเหนียวในภายใต้อุณหภูมิที่ต่ำได้เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าของเรากลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ frozen food สินค้าที่ต้องใช้ในของตู้เย็น เข้าใจครับอันนี้คือวัดมาตรฐานแบบอเมริกาเรานี่วัดมาตรฐานแบบไทยโอเคเชิญ คนดูเราซาดิส ใช่วัดแบบไทยไปเลยวัดแบบไทยไปเลยดีจริงก็เปล่าอยากรู้ได้เวลาแล้วไอ้นัทไปไอ้นัท นัดเป็นคนดึงแล้วกัน ดึงแล้ว for YouTube for content for YouTube ทีเดียวดึงให้คนรู้ว่าเทปใสของหลุยส์คุณภาพดี พร้อมไหมครับทุกคน 1 2 คุณภาพกาวของหลุยเทปนะครับ โอ้โห แสดงว่าจริง ๆ แล้วอันนี้อาจจะได้เหมาะกับการติดกับร่างกาย ใช่ นะครับผม น้ำตาไหลเลย พอน้ำตาลื่นพอได้น้ำตาลื่น จริงๆเราเตรียมมาให้เหมือนกันไม่ต้องเทสแบบนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวขอน้องสาธิตให้ดูสิ พูดช้าไปนิดนึงฮะ เรามีเดี๋ยวเอาติดกาวน้ำกับกาวยางนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนนะครับเรากาวน้ำไปติดก่อนนะครับ อันนี้คือกาวน้ำ กาวน้ำกาวน้ำ เนี่ยก็คือมันไม่ขาดเนาะเรากาวยางมาติดมันขาดเลยนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับมีเตรียมไว้ให้ละไม่เจ็บ ผมว่าอันนี้ไม่ต้องเล่นละมันอันสนุกเราเล่นกัน แต่อะไรก็มาตรฐานในการเทสอยู่ แล้วยังมีคุณสมบัติอะไรอีกบ้างที่เราต้องเทสต้อง QC ตรงนี้ เราจะตรวจ3ประเภทนะครับ ครับ ประเภทแรกก็คือเราที่นี่เราเรียกว่าการตรวจความเหนียวเป็นการตรวจว่าเทปกาวของเรามันเซนซิทีฟแค่ไหนโดยการที่เราจะเอาลูกเหล็กมาตรฐานนะครับผ่านตัวพื้นเอียงเนี่ยแล้วก็ดูว่าลูกเหล็กตัวเนี้ยมันกลิ้งผ่านเทปไปได้ไกลเท่าไหร่ถ้ามันเหนียวมากมันก็จะไปนิดเดียวนะครับถ้าเกิดมันเหนียวน้อยนะครับไม่ค่อยเหนียวแหละลูกเหล็กมันก็จะผ่านเทปกาวไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้น้องสาธิตให้ดูหน่อยเด้อ เอาละเฮ้ยแป๊บหยุดก่อนเลย สิ่งนี้ สิ่งนี้น่าสนใจมากทำให้ดูอีกทีได้ไหมครับ นี่คือการเก็บเทปที่ถูกต้องคือ คุณดูอีกทีนะ คุณดูอีกทีเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกจากเราทางหัวเราทั้งพร้อมกันทั้งประเทศน้องเก็บให้ดูอีกทีได้ไหมครับ ภาพช้า ตอนนี้นะเสร็จแล้วยังไงต่อเชิญอภิปรายนิดนึง อายุไขของคนเรานะครับ 100%มีคนทำวิจัยมาแล้วว่า ทำไม 0.5% ของเราคือใช้เวลาหาไป 0.3 คือสะบดนะ 0.3 คือแบบอะไรวะแล้วก็มา สรุปก็คือเวลาคุณเก็บคุณแค่แปะลงไปโตมาขนาดเนี้ยบางอย่างเรายังไม่รู้เลยนะ ผมว่าทุกออฟฟิศต้องออกเนี่ยนโยบายแบบนี้มาว่าพนักงานคนไหนที่ไม่พับปลายเทปใสอย่างเงี้ยเคี่ยน ใช้การลงโทษแบบเก่าหรือไม่ก็ไม่อาบมานี่ถ้าผู้ชายก็ขนหน้าแข้งถ้าผู้หญิงก็ใส่ดึงขนจมูกเอาไปต่อกลับมาการทดลอง ไป อันนี้ดีนะอันนี้ได้ความรู้มากเลยอันนี้ความรู้จริงนะ โอเคเดี๋ยวเขาก็จะเสร็จแล้วน้องก็จะทำการวัดนะครับว่าลูกเหล็กตัวนี้มันกลิ้งจากตัวพื้นเอียงมาตรฐานของเราเนี่ยกลิ้งไปทั้งหมดกี่เซนหรือกี่มิลนะครับ
28 มิล ถือว่าดีไม่ดีครับ ถือว่าดีถือว่าดี สมมตินี่เป็นฝั่งโรงงานเดี๋ยวผมโรลเพลย์ดูฝั่งลูกค้ารับของตรวจบ้างตรวจเลย มีการเล่นบ้างนะ นี่มือสั่นเหมือนกันนะ อย่างลูกเหล็กเนี่ยเขาก็ต้องทำความสะอาดต้องไม่มีน้ำมันอย่างมือเราเนี่ยมือจะมีน้ำมันนะครับน้องเขาจะไม่เอามือไปหยิบแล้วมาวางนะครับ ไปเลย เฮ้ย มึงกดแรงมากเลยอะ เทปย่นยุ่ง ไอ้ฐานก็ขยับไปหมด ตอนวัดจริงเนี่ยทางน้องเขาจะใช้ชิ้นงานชุดเนี้ยเขาแค่ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับกาวเนี่ยพอวิ่งไปแล้วตัวกาวเนี่ยมันอาจจะเทปกาวมันอาจจะหลุดออกไปบ้างเขาก็จะต้องทำการเปลี่ยนตำแหน่งทำใหม่แล้วก็วัดซ้ำ เพราะฉะนั้นลูกค้าห้ามตุกติกแบบนี้นะครับ ผม แบบนี้ไม่ได้รับของมันนี้ไม่ได้ เพราะว่าลูกที่ใช้แล้วเขาก็เก็บเอา เขา ไว้ ก็จะเก็บออกไปแยกออกไปนะครับ นี่คือแบบที่ 1 อยู่ ครับ การวัดค่าต่อไปครับ ต่อไปนะครับเราวัดค่าการยึดเกาะนะครับวัดว่าตัวเทปของเราเนี่ยสามารถรับน้ำหนักลูกตุ้มมาตรฐานตัวนี้อยู่ที่1กิโลเรารับดูว่าตัวเทปที่เป็นไซส์มาตรฐานตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะยึดเกาะบนแผ่นสแตนเลสของเราเนี่ยได้นานกี่นาที ตัวเลขที่เครื่องโชว์อยู่เป็นนาฬิกาจับเวลาตอนที่วางปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มจับจนกระทั่งตัวเทปเนี่ยมันหลุดลงมาลูกตุ้มมันหลุดออกมาจากเครื่องแล้วนาฬิกามันก็จะหยุดเราก็จะทำการบันทึกว่าเทปตัวนี้สามารถโฮน้ำหนักเนี่ยไปนานกี่นาที มันตุ๊บประมาณเท่าไหร่ครับค่ากลางที่มันจะตุ๊บลงมาเนี่ย แล้วแต่เทปนะครับเทปทุกตัวเนี่ยเราจะดีไซน์สูตร ซึ่งจะมีการปรับเพื่อให้ได้ค่าความเหนียวค่ายึดเกาะค่าการติดแน่นเนี่ยแตกต่างกันออกไปตามการใช้งานของลูกค้า Okay. เทปบางตัวจะใช้ค่าตัวนี้จะเยอะหน่อยนะครับยกตัวอย่างสมมติเทปกาว2 หน้าที่ลูกค้าเนี่ยเอาไปแปะผนังนะครับเพราะฉะนั้นการแปะผนังเนี่ยมันก็จำลองแบบนี้เลยนะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นก็คือแปะผนังได้นานมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จำลองจากรูปแบบตัวนี้ขึ้นมา อืม มันก็จะต้องใช้ค่าตัวนั้นนานเยอะหน่อย ครับผม นะครับ แล้วไอ้ตัวเลข 128 ตรงเนี้ยครับมันหน่วยเป็นอะไรอะครับ หน่วยเป็นนาทีครับ ตัวนี้ก็คือเราวัดว่าเทปของเราเนี่ยสามารถที่จะรับน้ำหนักตัวนี้ได้นานแค่ไหน อันนี้ก็คือห้อยมาแล้ว 128 นาที ใช่ครับ อ๋อ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าอย่างเป็นเทปกาวน้ำเนี่ยประมาณ100 กว่านาทีเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะตกลงมาแล้ว แต่ตอนนี้เราแขวนอยู่เป็นกาวยางนะครับปกติกาวยางเนี่ยสามารถที่จะโฮน้ำหนักได้เนี่ยเป็น1,000 นาทีเลยนะครับ1,000 นาทีไป ก็คือเราเกือบ 1,000 นา 10 ทีก็ เท่า 10 เท่านะครับมากกว่า10 เท่า ก็อยู่ที่การใช้งานแล้วว่าเราอยากได้เหนียวแบบแกะได้ หรืออยากได้เหนียวแบบทน ใช่ครับ นี่คือตัวที่ 2 ตัวที่2 คือค่า นะครับ การยึดเกาะ ครับ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นค่าการยึดแน่นนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของการตรวจวัดค่าติดแน่นนะครับ น้อง QC นะครับเขาก็จะเตรียมชิ้นงาน แล้วก็ติดบนแผ่นสแตนเลสนะครับ หลังจากติดแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องที่กลิ้งน้ำหนักมาตรฐานลงไป เพราะว่าการกดทับเนี่ยถ้าเราใช้มือเนี่ยแรงที่เทปมันยึดเกาะกับตัวสแตนเลสมันมากน้อยไม่เท่ากัน เราก็เลยต้องมีเครื่องมาตรฐานนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาเทปตัวนี้เนี่ยไปใช้กับเครื่องที่ดึงเทปนะครับเราจะวัดว่าตัวเทปเนี่ยเครื่องเนี่ยต้องใช้แรงดึงกี่นิวตันหรือกี่กิโลกรัมฟอร์สเนี่ยดึงตัวเทปเนี่ยออกจากสแตนเลส โอเค เป็นค่าเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์พอดกราฟออกมา วัดแรงดึง สินค้าทุกตัวของเราเนี่ยก็คือเรารับประกันมาตรฐานนะครับ ครับ แต่ยังไงเราก็ยังแนะนำว่าตัวเทปใสที่เราขายลูกค้าเนี่ยตัววัตถุดิบจริงๆมันมาจากธรรมชาตินะครับแนะนำให้เก็บให้พ้นแสงแดดความชื้นนะฮะเพื่อจะให้อายุการใช้งานของมันยาวนาน เอ้า อ่ะ หมดเรียบร้อยโซนนี้จะไปไหนต่อครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวสินค้าสำเร็จรูปนะคลังสำเร็จรูปนะครับ โอเคครับ ได้เลยครับ ไป ตรงนี้คือ อันนี้คือเป็นบริเวณคลังสินค้าของเรา ครับ นะครับ พี่ ก็เราทัวร์กันมาจนถึงปลายทางแล้วนะครับผลิตเทปตัดเทปเคลือบกาวและแน่นอนเราก็มาเก็บที่คลังสินค้านะครับ เราพูดถึงแบรนด์ที่ชื่อว่าลุยเทปตลอด แต่ตอนเนี้ยที่รอบผมเนี่ยคืออินเตอร์เทปนะ อินเตอร์เทปก็เป็นยี่ห้อของเราเป็นแบรนด์ของเรานะครับ เอาที่ส่งนอกใช่ไหมฮะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ โอ้ จริงๆแล้วเรามีแบรนด์อย่างนี้กี่แบรนด์นะครับที่เราทำ เรามีสวอลโลเรามีอินเตอร์เทปเรามีโพลีซิลเรามีโคล่าเรามีหลายแบรนด์ครับ โคล่าเทปอยู่ตรงนู้น เพราะว่าลักษณะแล้วเราจะใช้วิธีว่าเวลาเรามีออกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสมมติเราพูดถึงเทปปิดกล่องที่เราคุยกันไปเมื่อเช้าเนี่ยแต่มันก็จะมีความหนาไม่เท่ากันนะครับมีหลายเกรด ทีนี้จะทำยังไงดีครับเวลาของมันหลายเกรด เพื่อไม่ให้ลูกค้าสับสน ไม่ให้งงถ้าเกิดสมมติผมใส่แต่ลุยเทปมีตั้งแต่เกรดหนา38 40 45 มันเป็นแกนเดินไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะทำให้ลูกค้าสับสนได้ เข้าใจแล้วก็เลยทำเป็น เราก็ ทำเป็นแบรนด์ต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าใช้กันได้ถูกต้องซื้อง่าย ใช่ครับ ก็จะเป็นเรื่องของแบรนดิ้งที่มาแยก โตโยต้าเล็กซัส อ๋อมีหลายตัวมีหลายตัว ซาเล้ง เหมือน ไม่มีทะเลง คนที่แบบว่าอยากจะหยิบใช้ในงานอะไรของเขาสมมติเขาทำงานช่างที่แบบต้องเหนียวหน่อย ใช่ครับ แล้วก็ไปถึงเขาก็จำคำเดียวว่าฉัน
เอา ตัวนี้เลย เอาลุยส์นะเอาอินเตอร์นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะพูดเป็นยี่ห้อนี้ออกมา สำหรับคนทั่วไปที่ไม่รู้ครับ อย่างหลุยส์เนี่ยคือเป็นเซกเมนต์ไหนครับ ลุยส์จะเป็นเซกเมนต์บนนะครับ ตัว ลุยส์จะเป็น บน เซกเมนต์บนเสมอนะครับโพซิชันเราจะอยู่ที่ข้างบนเสมอ แต่ถ้าอินเตอร์เทปอะครับ อินเตอร์เทปจะเริ่มลองลงมาแล้วนะครับ สวาโล สวัสโลก็ลองลงมา ลงไปอีก นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เข้าใจแล้ว ก็อยู่กับความคราฟของงานด้วยที่แบบ ใช่ สมมติอย่างลุยส์อาจจะเป็นใช้แบบเป็นเครื่องเขียน ครับผม เป็นออฟฟิศที่ ครับ แบบ ผม ใช้จำนวนเล็กๆคุณภาพแกะไปแกะมานู่น ใช่ครับ เริ่มแพ็คใหญ่ขึ้น ครับ อะไรใหญ่ขึ้น ต้องครับ แล้วที่นี่ผลิตเทปมากี่ประเภทนะครับแบบสามารถผลิตได้ไลน์อัพ เรามีไลน์อัพเรามีสินค้าหลากหลายแบบนะครับก็แน่นอนเราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเทปใส ใสใช่ นะครับที่ทุกคนรู้จักกันแล้วนะครับยังมีเทปที่เราจะเรียกว่าเทปปิดกล่องหรือเรียกว่าเทป OPP ซึ่งอันนั้นเป็นฟิล์มพลาสติกจริงๆแล้วอันนี้เอามือฉีกไม่ขาดแล้วก็ไว้ในการแพ็คของนะครับมีเทปที่เป็นหมวดเทปย่นหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเทปกาวหนังไก่นะครับเทปนี้ก็จะไปในอุตสาหกรรมที่เป็นพวกเกี่ยวกับการทาสีรถยนต์พ่นสีรถยนต์นะครับที่เราจะต้องมีการแบ่งพื้นที่ใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้ทาสีได้ตรงนี้ไม่ทาสีนะแล้วอะไรที่เป็นตัวเทปที่ไว้แบ่ง2พื้นที่ก็คือเทปย่นตัวเนี้ยพอเราทาสีฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเราลอกออกมันจะเกิดขาวแล้วก็ตรงที่ไม่ได้ทาสี เข้าใจครับ ครับเป็นแบ่งพื้นที่ เหมือนเทปที่เด็กอาร์ตใช้อ่ะ ครับ แปะขอบกระดาษปึ๊บ ถูก พอวาดรูปเสร็จปั๊บ ใช่ ดึงขอบออก ใช่ครับแล้วก็ยังมีจริงๆมันเป็นหมวดเทปกาวแล้วกันเพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายแน่นอนเทป2หน้าทุกคนคงต้องมีติดบ้านแน่ๆอาจจะเป็นโฟมสีขาวๆนะครับหรืออาจจะเป็นเทปโฟมสีดำๆอันนี้ก็แล้วแต่แอปพลิเคชันในการใช้งานละ เทปผ้าด้วยผมเห็น เทปผ้าแน่นอนครับเทปผ้าก็เป็นหนึ่งอันที่เรามีก็เนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทเทปกาวอยู่กันมานานและทำมาตั้งแต่50 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเพิ่มรายผลิตมาเรื่อยๆอย่างคลังสินค้าที่เห็นอยู่นี่ก็ไซส์พื้นที่ประมาณสัก 13,000 ตารางเมตรก็มันก็เอาไว้รองรับการผลิตของเราอะแน่นอนเราทั้งกระจายของในประเทศส่งออกไปเพราะฉะนั้นก็ต้องมีกระบวนการสต็อกสินค้าที่เพียงพอนะครับครับผม ที่พักเทปว่าใหญ่แล้วที่สต็อกของใหญ่กว่า อย่างเงี้ยตัวเทป1ม้วนเนี่ยควรที่จะมีมาตรฐานการเก็บใช้ได้กี่ปีไหมหรือว่า โอเค อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยปกติแล้วเทปกาวนะครับจริงๆแล้ว1 ปีเนี่ยสบายๆ ครับ 1 ปีสบายๆมันไม่ใช่ของเหมือนกับอาหารที่ว่ามันมีอายุที่สั้นมากนะครับ ครับ 1 ปีสบายๆเกิน1 ปีขึ้นไปจริงๆก็ยังใช้งานได้นะครับขอให้จัดเก็บอย่างดีนะครับเขาไม่ค่อยชอบแดดเพราะว่าแดดมันมี UV มันเป็นตัวทำลายของทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเก็บในไม่ถึงขนาดต้องไปอยู่ในห้องแอร์ให้เขานะอยู่ในที่ร่มก็พอยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นเทปใสเนี่ยตอนที่ลูกค้าซื้อไปจะมีแพคเกจจิ้งอยู่มันจะมีฟิล์มห่อไว้อยู่ถ้ายังไม่ใช้ก็อย่าเพิ่งแกะมันออกนะครับฟิล์มมันก็จะเป็นตัวโปรเทคไม่ให้ลักษณะของตัวเทปมันความชื้นมันเข้าครับเพราะฉะนั้นขอแค่ว่าอย่าไปโดนแดดนะเก็บอยู่ในอุณหภูมิห้องธรรมดานะครับไม่มีปัญหาครับ1 ปีสบายๆครับเกินปีก็ยังใช้งานได้ครับ อิงเก็บ10 กว่าปียังไม่ใช้นะ คือเพราะว่า เป็นคอลเลกชันไปแล้ว นั่นซื้อเก็บ ซื้อเก็บไปละซื้อ เวลาไป เมียเขาเป็นคนชอบซื้อเทปแบบลายน่ารักอ อย่างไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจะเห็นแบบอุ๊ย ซื้อเทป ลายนี้น่ารักซึ่งไม่แน่ก็อาจจะผลิตจากที่นี่ก็ได้ เพราะเทปพวกนี้มันทำให้เขาหายเครียดเขาเครียดเขาดึงมามันมีกาวข้างในอ่ะไม่เขาก็ดม ไม่ใช่ ไม่ใช่โว้ย มันจะมีกาวน้ำกาวยาง มันน่ารัก กาวดม กาวดมแต่มันจริงมันน่ารักมันน่ารัก มีกาวใจไหมฮะให้เพื่อนผมหน่อยช่วงนี้ทะเลาะกับเมียบ่อย ไม่มีครับผม ไม่มีทะเลาะ ใครก็มีอ่ะ เดี๋ยวสูตรนี้ผมจะส่งไปให้ ไอ้คนที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาไอ้พวกที่เลิกลักเนี่ยส่วนมากมีปัญหาก าวใจเดี๋ยวขอส่งให้ ID เขาลองคิดดูว่าเราจะทำกาวประเภทกาวใจได้ไหมถ้าทำได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ฝากแบรนด์หน่อยได้ไหมฮะสำหรับคนที่สนใจหรือหลายคนเนี่ยใช้หลุยเทปไปแล้วแต่บางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันคืออะไรยังไง หรือบางคนอยากทำ OEM อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างครับหน่ โอย เคครับก็ลุยเซฟนะครับเราอยู่คู่คนไทยมานานละ50 ปีนะครับก็คุณภาพสินค้าเราเป็นหนึ่งนะครับเราดูแลเรื่องคุณภาพสินค้ามาตลอดนะครับปัจจุบันนี้เรามีช่องทางการจำหน่ายอยู่ในเมืองไทยเองเนี่ยก็จะเป็นร้านเครื่องเขียนนะครับหรือไปทาง Shopee Lazada เราก็มีช็อปของเราเองอยู่นะครับก็ยังไงก็ติดต่อกลับมาที่ทางของช็อปของเราหรือทาง Line Official เราก็ได้นะครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ แต่เผื่อใครสนใจลองพิมพ์มานะเผื่อทำเสือร้องไห้ เทปไหน เรายังมีติดค้างกันอยู่ว่าอยากได้เทปเสือร้องไห้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน รุ่นที่ดึงขนแล้วอะไรเนี่ย เหนียวพิเศษเอาไว้แว็กผลแล้วกัน จะได้เอาไปบอกแฟนคลับของเสือร้องไห้ว่าเรากำลังจะออกเทป เอ้ย ออกเทป ให้เขาแบบเฮ้ยพี่ออกเทปจริงๆเนี่ยจองไว้500 นี่ ม้วน เปิดมาไม่มีเพลงนะ 500 ม้วนอย่างงี้500 ม้วนอย่างงี้ เอาอย่างนี้ใช้ได้ ยังไงขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ บาย